ถูกรอบขี้ครับขี้ถูกรอบเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับขี้แตกครับขี้แตกทำงานไม่ต้องให้กำลังใจมากเดี๋ยวหลุดแต่คันนี้มันไม่เคยปล่อยปลาแค่ไหนพันแล้วโอ้กินก็ใครวะยกของใครไม่รู้นั่นก่อนอย่าตักไว้ละตักเฮ้ยเอาเองนะครับนี่แหละเป็นกันสนากันนี้คันP8นะครับมองเว้นเลยตัวทำลูกนั่นแหละข้าวอยู่นะเหลือข้าวอยู่นะไม่เอาไหมอันละดอตัวหมดแรงเลยนะน้ำเป็นไรวะโอ้ยเสียดังที่บ้านนี่นะโหก่อนนะเอางี้ขี่ไปเขาทะยานเดี๋ยวผมหาคนมาช่วยยกอะไรอย่าให้รู้นะใส่เรือไหนอ่ะใส่เรือในกระจมอ่ะผมมาหารไม่อยู่กลางคืนเอาของกูก็ดีดิบักเถอะดิกูไม่มีเบอร์จะมานั่นมึงทำมันอย่างเบอร์ถ้าโทรมันดีว่าเป็นอะไรอ่ะจะมาหลังmức ra mức đấy mức đốn thằng mức đốn mức cuối tầm ngàn nó thấy mất cái này นัดให้มันกินแค่ตรงนั้นพอนะต้องให้มันกินตรงอื่น
เดี๋ยวค่อยเล่ทีเดียวเล่ทำไมไม่จะกินดิบเหรอ เอาแล้วทำอะไรอ่ะ เอาย่างไม่ใช่เหรอ อาบุริ อ๋อเกลืออยู่ไหนเหรอวะเอาเกลือมาโรย คนติดป่าbằng lông dầu phá bằng lúc nàyเอาต้องนอนต้องนอน ồ đất thả lên bằng lúc này thấy mày uống đi ความ เขามีเกลืออยู่ ทำแบบนี้ได้ไหม เดนนะเอาไม้แย่เข้าไปไอหมด chặtครับ điขึ้นอยู่ดีนะกำมันไม่ถึงกำมันเตี้ยนเลย ฝีมือผมครับเยี่ยมสุดค่อยสุดค่อยวิธีหินนี่แหละยอดเลย นัวยากมันหินนะ mức cái tăng một tí nó có xúc rồi đó đi dạng đẹp đi dạng đẹp อันนี้เด็ดปลา นั่นนะ อันนี้เด็ดปลาโอเค เจ้าเบ แล้วก็เอามาม่าใส่ ไม่ใส่โดดๆน้อย ก็เอามา ๆทุกเลยตรงกลางลงไปมันบาน แม่แต่งเท้ามาโคตรละ
เฮ้ยจะทิ้งไงเนี่ยมากโวยทุก นู่น นี่